สวัสดีครับ คอหวยทุกท่านวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆหลักการคิดดีๆเพื่อเป็นแนวทางนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับการที่เราจะถูกหวยบ่อยเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นั้นเราต้องพยายามจับจุดหาตัวเดียวให้ได้ก่อนหรือที่เรียกว่าหัวใจหวยเรามาดูกันคือเราจะใช้3ตัวรางวัลที่1กับ2ตัวล่างทุกครั้งนำมาคำนวณนำมาตั้งนะมาวางอย่างงวดนี้712เนี่ย712เราก็เอา712มาตั้ง712 2ตัวออกอะไร46เอา46มาวางเนี่ยวางเรียงกันทีนี้มันขาดอีกตัวหนึ่งนะตรงเนี้ยเนี่ยสำคัญตรงนี้แหละเราจะใช้เนี่ย2ตัว46นะทุกงวดจำไว้เอามาตั้งก่อน46ตั้ง2ครั้ง46ทีนี้ผมจะให้ไปดูนะครั้งที่2หลักหน่วย3ตัวหน้านะหมุน2ครั้งไปดูครั้งที่2หลักหน่วยก็คือเลข6ทุกครั้งเลยเราจะใช้ตำแหน่งตรงนี้หลักหน่วยนะจำเอาไว้หลักหน่วยคือเลข6เอามาวางแล้วก็รางวัลเลขท้ายหมุน2ครั้งหลักร้อยครั้งที่2นะก็คือเนี่ยครั้งนี้1ที่2ครั้งที่2ก็คือเลข1เป็นเลข1นะเอามาวางทีนี้ทุกครั้งนะได้3แถวต้องใส่โค้ดคือรหัสลับคือโค้ดตายตัวของมันทุกครั้งก็คือ56จำเอาไว้เลย56จะวางเป็นบรรทัดสุดท้ายทุกครั้งนะ56ต้องวางทุกครั้งบวกนะครับ6บวก6บวก1บวก6บวกกันให้หมดเลยอย่างนี้6บวก6 12 13บวก6เป็น19ก็คือ9หลักการคำนวณเอาเลขข้างหลังอย่างเดียวนะก็คือวางเลข9อันนี้4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก5เป็น19ก็คือเลข9บวกกันก็เหลือ8ตัวเดียวนะทีนี้แหละนี่เนี่ยเอา8ตัวนี้แหละมาวางตรงตำแหน่งตรงนี้แหละเนี่ยทุกครั้งเลยได้ปุ๊บเอามาวางเลย8คุณพี่ก็บวกร้อยมาลัยจนเหลือตัวสุดท้ายนะพอเข้าใจนะหลักการบวกร้อยมาลัยก็คือบวกจนเหลือตัวสุดท้ายอย่าง2บวก8ได้0 1บวก6ได้7 7บวก4ได้11ก็คือ1บวกต่อนะ1บวก7คือร้อยให้เหลือตัวสุดท้าย1บวก7ก็เป็น8 7บวก0 7บวก0ก็จะได้7นะครับ8บวก7ก็คือ5จาก5นี่ผมจะให้เดิน2แต้มนะเพิ่มอีก2แต้มก็คือ5เพิ่ม2 5บวก2คือครับมันจะได้7เนี่ย5กับ7มาตัวงวดต่อไปนะคือเล่นหวยงวดต่อไปต้องมี5มี7ติดเอาไว้3ตัวบน3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1ต้องมี5กับ7มาดูงวดต่อไปนะหวยออก145 157มา5มา7เนี่ยมาทั้ง2เลยมาดูงวดต่อไปรางวัลที่1นะ157เนี่ย157เราก็เอามาตั้ง157 2ตัวทุกครั้งนะ2ตัวเนี่ยเลขอะไรก็ช่างมาวาง25นะเหมือนเดิม2ตัวล่างออกอะไรเอามาวางนะวิธีการคิดที่ว่าจะหาจุดตำแหน่งตรงเนี้ยก็คือ25เอามาวางตรงนี้ตั้งเป็น2ครั้งนะ25ตั้ง2ครั้งต่อไปนะตัวที่มาวางต่อตรงนี้ก็คือผมจะใช้หลักหน่วยทุกครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่2หลักหน่วยก็คือเลข4จำไว้เลยนะจำให้แม่นนะเอาเลข4มาวางหลักร้อย3ตัวท้ายหลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข7เนี่ยทุกครั้งเลยผมจะใช้ตำแหน่งตรงนี้แหละเอาเลข7มาวางแล้วก็อย่าลืมโค้ดคือรหัสลับโค้ดของมันโค้ดตายตัวต้องวางทุกครั้งก็คือ56ใช่ไหมเนี่ยเหมือนเนี้ย56เนี่ยวางทุกครั้งคุณพี่ก็บวกจนเหลือตัวเดียวเนี่ยบวกกัน5บวก5บวก7บวก6ก็ได้23ก็คือวางเลข3
อันนี้2 บวก 2 บวก 4 เป็น8 8 บวก 5 เป็น 13 ก็คือเลข3บวกกันจนเหลือตัวเดียวก็คือ3 บวก 3 มันจะได้6 6ตัวเดียวนะเนี่ยเอา6ยิงมาวางตรงนี้เลย6ตัวเดียวเนี่ยที่มาคุณพี่ก็บวกจนเหลือตัวสุดท้ายคือเรียกบวกเขาเรียกว่าบวกร้อยมาลัยนะ7 บวก 6 ได้ 3 5 บวก 5 ได้ 0 ได้ 10 ก็คือ 0 1 บวก 2 ได้ 3 บวก3 บวก 0 ได้ 3 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6เพิ่ม2แต้มทุกครั้งอย่างวันนี้ได้5ผมเพิ่ม2เป็น7นี้ได้6เพิ่ม2เป็น8นะเดินแต้มเป็น8งวดต่อไปมาดูผลออก6 2 7 6โอเคต่อไปมาดูงวดหวยที่ออก054627นะเดี๋ยวผมจะทำงวดล่าสุดให้ดูเลยเตรียมดูกันให้ดีว่าได้เลขอะไรมาดูงวด627ก่อนนะ627เอา627มาวาง627 2ตัวล่าง42มาวางตัวนี้นะตั้ง42ตั้ง2ครั้ง42ทีนี้ทุกครั้งที่2หลักหน่วยก็คือเลข7เนี่ยรางวัลเลขหน้า2ตัวหมุน2ครั้ง3ตัวหมุน2ครั้งก็คือเลข7เอาเลข7มาวางเหมือนเดิมคุณพี่ทำเหมือนเดิมต่อไปก็หลักร้อยนะรางวัลเลขท้ายหมุน2ครั้งครั้งที่2หลักร้อยเอามาวางก็คือเลข6หลักร้อยคือเลข6นะโค้ดตายตัวก็คือ56วางทุกครั้งครับผมคุณพี่ก็บวกลงไปเหมือนเดิม2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 10 บวก 6 เป็น 16คุณพี่ก็วาง6 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 15 บวก 5 เป็น 20 20 ก็คือ0วางเลข0บวกจนเหลือตัวสุดท้ายก็คือเลข6คุณพี่ก็เนี่ยเอาเลข6มาวางตรงตำแหน่งเดิมนี่แหละมันก็จะได้3แถวเหมือนกันบวกร้อยมาลัยจนเหลือตัวสุดท้าย7 บวก 6 ได้ 3 2 บวก 2 ได้ 4 6 บวก 4 ได้ 10 ก็คือ0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 3 เป็น 7เนี่ยคุณพี่ก็บวกเหลือตัวสุดท้ายก็คือ1ตัวเดียวเดินไป2แต้ม1เพิ่มอีก2ก็เป็น3มาดูผลออก1 1 6มา2ตัวเลยทั้ง10ทั้ง100ทั้ง10เนี่ย116มาดูงวดหน้างวดวันที่1 มีนานะผมจะคำนวณให้ดูเลยตั้ง116นะ116 2ตัวล่าง14โอเคนะเอา14มาวาง2ครั้งนะ14ต่อไปหลักหน่วย3ตัวหน้าหมุน2ครั้งครั้งที่2ก็คือเลข8หลักหน่วยนะเอา8มาวางหลักร้อย3ตัวท้ายหมุน2ครั้งครั้งที่2หลักร้อยนะเลข3เอาเลข3มาวางโค้ดตายตัวก็คือ56ทุกครั้งเลยอย่าลืมนะตายตัวเลย56วางทุกครั้งบวก4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 6 เป็น 17ก็คือ7 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 8 เป็น 10 บวก 5 เป็น 15ก็คือ5บวกกันก็คือ5 บวก 7 ได้ 2คุณพี่ก็เอา2นะดึง2นะมาวางบวก6 บวก 2 เป็น 8 1 บวก 4 เป็น 5 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 7 2 บวก 5 ได้ 7นะขอโทษ2 บวก 5 ได้ 7อันนี้5 บวก 8 ได้ 3บวกเหลือตัวสุดท้ายก็คือ0ตัวเดียวเดิน2แต้มเพิ่ม2แต้มก็คือ2งวดหน้าเล่นหวยวันที่1 มีนานะก็คือต้องติด0ติด2เอาไว้นะอันนี้เป็นแนวทางคือมี0มี2ติดเอาไว้3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1สำหรับวันนี้ก็คือสูตรนี้ผมได้
ได้ลองทำดูก็คือเกือบ 20 งวดก็คือที่ผ่านมาเกือบ 20 งวดลองไปทำดูไปศึกษาดูคำนวณแล้วเข้าเกือบทุกงวดเนี่ยเกือบ 20 งวดเลยตั้งแต่งวด 16 พฤษภา59เนี่ยเด่น5 7 มา 7 3 7เนี่ยไล่ปู่คนพี่ลองไปศึกษาดูว่ามันเดินดีจริงไหมอย่างที่ผมทำให้ดูไหมสำหรับคลิปนี้ข้อมูลตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับนักคิดนักคำนวณและข้อหวยทุกท่านได้นำไปศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับโอกาสหน้าผมจะมีข้อมูลหลักการคำนวณปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคือหลักใครหลักมันมาให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ขอให้มีความสุขทุกคนสวัสดีนะครับ